มี 24 สไลด์นะกับหนัง2 เรื่องให้พูดภายใน 15 นาที ยังไงก็ต้องฟังให้เร็วนะบอกก็จะให้พูด TPP ด้วยก็คงไม่ต้องกลับบ้านกันแล้วนะอยู่กันทั้งวันครับขออนุญาตดูหนัง2 เรื่องก่อนนะเชิญนะเป็นกระไรหรือเจ้าคะสยามตกลงทำสนธิสัญญากับวิราชแล้ว อีกไม่นานฝิ่นก็คงค้าขายได้อย่างเสรีหนักกว่าเก่าเสียอีกที่สู้สารบพุ่งจนกำจัดผู้ค้าเก่งไปได้ก็เป็นอันเสียเปล่าไม่เสียเปล่าดอกเจ้าค่ะอย่างน้อยก็ช่วยกำราบพวกโจรที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปได้บ้างส่วนฝิ่นหากให้ค้าขายได้อย่างเสรีแต่ถ้าไม่มีผู้ซื้อเสียอย่างก็ไม่น่าวิตกดอกเจ้าค่ะจะไม่มีคนซื้อได้อย่างไรกันฝิ่นสูบครั้งเดียวก็ติดแล้วพอติดก็ต้องหาดีอาจมาซื้อเพิ่มหากซื้อไม่ได้ก็ลงแดงเหมือนสัตว์ร้ายแม้แต่บุปการียังทำร้ายได้เลยแต่คนที่ติดส่วนใหญ่ก็เกิดจากความคึกขนองและความไม่รู้ถึงพิษภัยของมันหากเราช่วยกันทำให้รู้ถึงโทษของฝิ่นก็จะมีผู้ติดน้อยลงหรืออย่างน้อยก็ไม่มีผู้ติดเพิ่มขึ้นนะเจ้าคะแต่จริงของเจ้าบางทีอาจจะดีกว่าใช้กำลังบังคับไม่ให้ขายก็เป็นได้พี่เหมหลบซ่อนตัวออกจากราชการมาเสียนานแต่ก็ไม่วายเป็นห่วงบ้านเมืองอีกนะเจ้าคะวัดก็รู้อยู่แก่ใจว่าพ่อเนี่ยอยากให้วัดไปช่วยงานที่โรงแรมนี่พ่อเขาไม่ไว้ใจพี่รุธเหมือนกับแม่หรอครับพ่อไว้ใจพี่รุธแต่มันจะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปไหมถ้าจะปล่อยให้พี่รุธก็ทำงานอยู่คนเดียวพี่รุธเองเนี่ยเขาก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวเขาเหมือนกันสรุปคือพ่อก็ไม่อยากให้ผมเป็นนักร้องใช่ไหมครับก็แล้วแต่วัดจะเข้าใจนะทำไมคนเราถึงชอบที่จะมีทางเลือกแค่2 ทางได้เป็นกับไม่ได้เป็นวัดคิดว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีทางออกแค่2 ทางอย่างนั้นนะพ่อครับช่วยผมพูดกับแม่หน่อยนะครับโอเคครับผมไม่รู้ว่าท่านฟังแล้วได้อะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูสไลด์ที่3มันเกี่ยวกับวันนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวหาคำตอบได้นะฮะคงไม่ออกจากห้องนี้ด้วยมือเปล่าไปสไลด์ที่3ใครดูหนังเรื่องแจกรางวัลตุ๊กตาทองก็จะได้ยินพระเอกคนนี้พูดยาวเป็นภาษาอังกฤษนะจับใจความได้อันที่1ก็คือก็พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงอากาศโลก climate change อันที่1อันที่2เขาพูดถึงบริษัทใหญ่คนที่ทำให้มันมีปัญหานะแล้วก็อันที่3ก็เน้นย้ำว่านี่เป็นเรื่องของผลกระทบคนทั่วโลกเป็นพันล้านผมสรุปเลยก็ดีนะได้ยินกันหมดทุกคนไปสไลด์ที่4แต่เขาขาดอะไรไปบางอย่างท่านกลับไปอ่านหลายๆรอบขาดใครไอ้ลิคาปิโอเนี่ยมันขาดใครมันพูดเยอะแต่มันหายไปคนหนึ่งแล้วมันคนนั้นน่ะมันไปเกี่ยวข้องกับไอ้เหมขอโทษเรียกไอ้เหมไม่ถูกพระเอกหนังเมื่อกี้นะกับนางเอกคุยกันนะผมไม่รู้ว่าท่านได้ประเด็นหรือเปล่าแต่ว่านี่คือหัวข้อวันนี้ที่เราจะคุยกันนะ1เรื่องผู้บริโภคนางเอกบอกพระเอกไม่ต้องห่วงเลยปราบฝิ่นไม่มีอะไรยากถ้าคนบริโภครู้ว่ามันเป็นพิษจบเลย
ก็เชื่อมโยงกับลิคาปิโอที่พูดหายไปก็คงไม่ได้เป็นพระเอกสมบูรณ์นะเนาะก็เขาลืมอะไรบางอย่าง สิ่งซึ่งเขาลืมไปคือผู้บริโภคโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเฉลยไปฉากนึงแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยว่าต่ออีกทีว่าไอ้พ่อแม่ไอ้พ่อกับลูกมันคุยกันยังไงวันนี้เรามาคุยเรื่องหัวข้อผมนะความยั่งยืนของอาหารสัตว์ความจริงเนี่ยมันมีปลอดภัยมั่นคงยั่งยืนมาตรฐานพูดมาหลายปีแล้วเราก็คงจะทิ้งไอ้ปลอดภัยกับมั่นคงออกไปก่อนมั่นคงอาจจะปีหน้าก็มาคุยกันก็ได้เอาความยั่งยืน4 สไลด์มันเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดเชิญฮะเมื่อกี้เห็นสมาคมไข่ใช่ไหมเวลานี้มันเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยหรือเปล่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับไข่แพงไข่ถูกอาหารสัตว์แพงใช่ไหมครับมีใครปฏิเสธป่ะแล้วผมอยู่ในอาหารสัตว์นี่ผมเป็นจำเลยตลอดชีวิตนะอยู่ที่เราถามใครเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอาหารสัตว์มันจะยั่งยืนไหมครับเชิญนะอันที่สองราคาข้าวโพดเนี่ยวันนี้4 ล้านกว่าตันเรามี projection 8 ล้านมีคนตกใจโอ้ยพูดเยอะแต่มันเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะถ้าทุกอย่างอยู่กับที่ใช้ข้าวโพดอย่างเดียวมันถึงแน่นอนเลยแต่ปัญหาเวลานี้คืออะไรครับมันมีราคาเข้ามาดึงมันเอาไว้อยู่อย่างนั้นนะก็ไปถามกระทรวงพาณิชย์ตลาดโลกมันอยู่ที่ไหน 5-6 บาทเขาก็บอกว่าต่ำกว่า8.50 บาทเมื่อวานนี้8 บาทโทรศัพท์มาเลยทำไมมันลงถ้าเห็นภาพนี้ชัดไหมครับชัดนะฮะวัตถุดิบสูงจำนวนไม่พอราคาก็ต้องสูงใช่ไหมแต่ราคาสูงธรรมชาติไม่มีปัญหาราคาสูงไม่ธรรมชาติมีปัญหาคำถามที่ผมถามคือลักษณะของการผลิตวัตถุดิบเป็นอเจนดาของผมเช้านี้นะครับถ้ามันอยู่ในรูปอย่างนี้เราก็จะมีคำตอบทุกครั้งเมื่อราคาไข่มันขึ้นหรือลงใช่ไหมคุณณรงค์มันจะขึ้นมันจะลงไอ้พรศีลมันแพงทุกทีโอเคเพราะฉะนั้นบรรทัดที่1นะผมจะให้ภาพนะความยั่งยืนเนี่ยมีคนแปลสารพัดแปลแต่ผมพูดในที่นี้เลยไม่ใช่ CSR แน่นอนนะคนละเรื่องเลยงั้นถ้าเราจะพูดถึงยั่งยืนในแง่ของ wealth creation ก็คือว่าทรัพย์สินคือถ้าเราจะรวยมากขึ้นอย่างยั่งยืนเนี่ยมันก็เป็นคนแปลได้แล้วเราแปลแบบ4 สไลด์ที่ผ่านมานั่นก็แบบนั้นไงก็คือทำยังไงให้มันราคาสูงให้มันราคาดีกำไรเยอะๆแล้วก็อยู่นานๆตลอดชีวิตพ่อแม่ลูกหลาน3 ชั่วคนอย่างนี้ก็ยั่งยืนเหมือนกันนะครับแต่ใครพูดแบบนั้นได้เมื่อตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นในภาพที่1ก็คือแบบนั้นเลยเอาละเราจะทำกันยังไงต่อไปข้างหน้าผมก็ไม่ทราบแต่ว่านี่คือแขนซ้ายของความยั่งยืนชนิดหนึ่งที่คนแปลความอยู่เอาละเรามาดูภาค2นี่มันเกิดอะไรขึ้นภาค2มันจะเกี่ยวกับพ่อลูกมันคุยกันท่านเคยทราบอยู่แล้วคนที่อายุ60ลงมาถึง45เนี่ยรับรองเจอภาพนี้แน่นอน15 ปีก่อนเราเจอมาแล้วคืออะไรฮะเขาบอกเราไม่ยั่งยืนมันสเปลลิ่งเหมือนกันเลยนะมันพูดเหมือนกันเลยแต่มันลงไปในทะเลเลยทูน่าเจอปลาโลมาแล้วเจออะไรอีกฮะกุ้งเจอเต่าเขาบอกเราไม่ยั่งยืนเราโมโหมากเลยบอกฝรั่งมันแกล้งเราแต่ว่าอยู่ดีๆมันก็จะมาบล็อกสินค้าเราเพราะฉะนั้นเขียนอะไรขึ้นมาก็ได้เราไปต่อสู้ใน WTO เราชนะไปพักหนึ่งนะหายไปเลยฝรั่งเงียบใช้กฎหมายในประเทศเนี่ยมากำกับนอกประเทศใช้ไม่ได้อันนี้ผิดเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกเราสบายใจมันเกิดอะไรขึ้นครับ15-16 ปีที่ผ่านมาไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้สไลด์ต่อไปมันเป็นอย่างนี้ครับมันเรียกคนละอย่างนะแต่มันความหมายเดียวกันเลย
โอเค ถ้าผมพูดทูน่าโลมากุ้งกระเต่าคุณฟังไม่รู้เรื่อง ผมพูดIUUเลยรู้เรื่องไหมแต่เนี้ยรู้เรื่องเลยครับ รู้เรื่องเลยเมื่อวันก่อนนี้อ่านประชาชาติมีเรือประมง 3,000 ลำจอดเฉยมีปัญหาแน่นอนมันเกิดจากตรงนี้นะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เองผมไปทานข้าวกับฝรั่ง3 คนมาจากยุโรปคุยเรื่องนี้เลยผมบอกเป็นห่วงไหมเขาเริ่มดีขึ้นนะแต่ผมว่าถ้ามองอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ยการจัดการของประเทศไทยถ้าการเมืองมันเปลี่ยนคุณห่วงไหมเขาหลับตาเลยก็ไม่พูดต่อมีความน่าเป็นห่วงต่อเนื่องถึงอนาคตยาวไกลแต่ภาพทั้งหมด3ส่วนนี้บอกเราแน่นอนมันเป็นความยั่งยืนนะและไอ้สไลด์ก่อนหน้านั้นก็ยั่งยืนเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านต้องหาคำตอบพ่อลูกมันคุยกันเรามีออปชันเดียวเท่านั้นหรือ2ใช่ไหมในประเทศไทยเนี่ยเชิญต่ออันนี้ก็เป็นปัญหายั่งยืนนั่นอ่านให้ชัดๆและนี่อะไรครับหลายปีที่ผ่านมาเราก็ take it easy นะภาษาอังกฤษก็อยู่เฉยๆจนในที่สุดมันเปลี่ยนรูปร่างมาเป็น IUU ผมถามคำถามบนโต๊ะนี้วันนี้ห้องนี้เราจะรอให้ข้าวโพดมันเป็นเหมือน IUU ป่ะผมในฐานะหันสัตว์ผมยืนถามท่านที่อยู่ข้างในทั้งหมดเป็นห่วงโซ่ของผมทุกคนเราจะรอให้ข้าวโพดเป็นเหมือนปลาไหมนี่คือคำถามต้องตอบนะฮะเราไม่มีออปชันเดียวเราไม่มี2ออปชันเรามีหลายออปชันวันนี้จะทำยังไงกับตรงนี้เชิญนะอันนี้มองให้ชัดๆเลยขณะนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดปลูกพืชไร่ใครไม่ไปดูก็ไปดูซะนะข้าวโพดอยู่ในเขตที่มันเป็นป่าเขาเรียกว่าอย่างนั้นอ่ะ 3.72 ล้านไร่ผิดกฎหมายต้องเปลี่ยนให้หมดถ้าเปลี่ยนวันนี้ 3.7 หายไปเลยพรุ่งนี้เราจะเหลือข้าวโพด2 ล้านตันแต่เราใช้8เดี๋ยวใครก็ตามนะผู้หมอนันมาใช่ไหมบอกว่าไก่จะส่งออกอีกเท่าไหร่ปีที่แล้วนี่สถิตินะครับมีพืชหรือสินค้ากลุ่มเดียวที่ส่งออกเป็นบวกนะ 10% ได้มั่งประมาณ 8-10ถ้าข้าวโพดหายไปอีกครึ่งหนึ่งหมอนันจะเอายังไงดีจะไปบุกเขมรกัมพูชาลาวพม่ายึดประเทศนั้นมาให้หมดดีไหมโอเคนั่นก็คือคำถามเชิญนะอันนี้ตัวเลขให้เห็นเฉยๆไม่มีอะไรที่พิสดารนะฮะมันก็ไล่ไปตามเนี้ย projection 20 ปีเวลานี้มันบอกชัดเจนขึ้นทุกปีก็ขณะที่ความต้องการมันเพิ่มขึ้นพื้นดินที่เราจะปลูกมีปัญหาต้องลดลงตอนนี้มันเกิด2 ข้างแล้วนะความยั่งยืนในสินค้าที่หายไปราคาที่มันจะสูงขึ้นหรือเปล่ายังไม่รู้สินค้าทดแทนคืออะไรก็ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆกระทรวงพาณิชย์กรมค้าภายในก็ห้ามต่ำกว่า8.50 ก็ถือไว้อย่างนั้นเลยขวามือมี IUU มีโลมาทูน่าปลาไม่รู้สารพัดเรื่องข้าวโพด 3.7 ล้านไร่เราจะไปได้ไอ้ตัวนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับเชิญนะนี่คือสัดส่วนก็ไม่ได้มีอะไรเพียงแต่จะบอกนิดเดียวเท่านั้นเจอนะอีกสไลด์หนึ่งนี่มันสัดส่วนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะเมื่อกี้ผมให้ตัวเลขข้าวโพดมันอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ยั่งยืนใช่ไหมชั่วโมงนี้เราพูดไม่ยั่งยืนนะมีข้าวมีมันถอยหลังกลับไปดูเนี่ย3ตัวนี้ทั้งหมดมีพื้นที่ที่ผิดกฎหมายทั้งหมดวันถ้าว่าให้ผมแก้ด้วยข้าวโพดตัวเดียวรอดไปได้เนี่ยข้าวยังต้องแก้กับผมอีกมันสำปะหลังก็ต้องแก้เพราะนั้นปรากฏว่าทั้งหมดมันอยู่ที่เราหมดเลยมันใครก็ตามที่อยู่ในอาหารสัตว์อย่ามองแต่ข้าวโพดนะครับมองข้าวมองมันด้วยเพราะนั้นภารกิจใหญ่มากภารกิจใหญ่ไม่พอทุกคนยังมองมาที่เราว่าเราเหมือนกำแพงเมืองจีนนะฮะมีปัญหาอะไรก็พิงมาที่อาหารสัตว์ทั้งหมดเลยไม่เชื่อถามคุณณรงค์ในไข่เจอนะอันนี้ก็เป็นตัวเลขเช่นกันผมเอามาให้ดู4-5 สไลด์หลังเนี่ยเพื่อให้ท่านเนี่ยเห็นภาพรวมๆเท่านั้นเองแต่ท่านอย่าลืมนะไอ้สไลด์ก่อนหน้านี้มันเป็นโจทย์ใหญ่มากนะมันเป็นโจทย์ที่หดตัวลง
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วสไลด์หลังๆเนี่ยมันเป็นตัวที่บอกว่ามันเพิ่มขึ้น ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยไอ้4-5 สไลด์หลังมันจะไปไหนผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องมาหาวิธีการที่จะให้มันอยู่ แล้วก็เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆจะเพิ่มยังไงก็เดี๋ยวหาคำตอบตอนจบได้เชิญนะ อันนี้ชัดเจนนะทุกคนนี่อยู่ด้วยกัน วันนี้ผมอยากเน้นภาพนี้ให้เห็นไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้มันเป็นวัตถุดิบมันเป็นการจัดการวัตถุดิบให้ยั่งยืนมันมีโจทย์วางอยู่ข้างหน้าเราราคาเป็นอย่างนี้ต้นทุนเป็นอย่างนี้อนาคตต่อไปเป็นอย่างนี้บ้านจะต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้การผลิตต้องเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างโน้นเป็นภารกิจหมดเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทั้งหมดแต่ตรงนั้นน่ะมันไปรวมมาอยู่ตรงนี้คนเดียวก็คงไม่ได้มันก็ต้องลงตรงนี้เกี่ยวคือถ้าผมเนี่ยจัดการตรงนี้ไม่ดีที่เหลือทั้งหมดก็ไปไม่ได้ท่านยอมรับไหมฮะท่านไม่ยอมรับฮะสมัยก่อนเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของฉันนะคุณไปทำกันแล้วกันไอ้คนนี้ก็บอกผมจะเอาตามสเปคที่ผมได้แหละแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ผมก็ไม่ซื้อคุณจะพูดง่ายๆเนาะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆแต่ผมถามมาอีกทีนะวันเนี้ยจากภาพที่เห็นเลยผมทำไม่ได้เนี่ยคุณยังจะอยู่เฉยๆได้ไหมไม่ค่อยได้แล้วนะแต่เนี่ยเพราะคุณหันไปที่กัมพูชาหันไปที่ลาวหันไปที่เขมรมันก็ปลูกเหมือนผมอ่ะโจทย์เดียวกันเลยถามแบบเดียวกันเลยคุณก็อาจจะหนีผมไปได้แต่คุณก็หนีผมไม่พ้นอยู่ดีฉะนั้นภาพเนี้ยเป็นภาพที่แสดงว่าการเชื่อมโยงที่มันหลวมในอดีตนะใช้ราคาเป็นตัวกำหนดตอนนี้การเชื่อมโยงอย่างนั้นไม่ใช่ราคาเป็นตัวกำหนดแล้วมันเป็นเรื่องของโจทย์ที่ทำให้ไอ้ราคาเนี่ยมันหายไปเลยเป็นโจทย์ที่บอกเราว่าเราจะต้องนั่งช่วยกันทำเราจะต้องนั่งคิดต่อว่าเราจะจัดการยังไงกับไอ้วัตถุดิบแล้วก็เชื่อมโยงทั้งถึงสุดท้ายปลายทางเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ลิคาปิโอมันนั่งอยู่ตรงนี้ซึ่งมันลืมพูดไอ้คนนั้นไปไงเนี่ยลิคาปิโอภาค2เนี่ยมันนั่งอยู่นี่ก็ถ้าไม่ทำลิคาปิโอก็บอกว่าประเทศไทยพรศิลป์มึงทำนะผมเพิ่งรู้จักคุณวันเนี้ยแต่คุณทำเลยว่ากว่าจะได้ตุ๊กตาทองมาเนี่ยนะผมจะต้องเกิดอะไรขึ้นนี่คือสิ่งซึ่งลิคาปิโอบอกควรจะบอกแต่อีลืมไปบังเอิญในลิคาปิโอมันอาจจะไม่ได้ดูหนังไอ้ฆ่าบดินทร์เมื่อกี้ไงก็เลยไม่ได้ยินนางเอกมันพูดบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องฟินหรอกถ้าหากว่าผู้บริโภคเขารู้ว่ามันมีพิษก็ไม่ซื้อเองไอ้คำพูดเหล่านี้มันกระเด็นไปถึงยุโรปไงยุโรปวันนี้บอกอย่าซื้อนะถ้าหากว่าสินค้าที่มาส่งนะมันมีพิษต่อสิ่งแวดล้อมมันเหมือนกันไหมครับและอีกสไลด์ที่ผมเคยฉายเนี่ยบอกในโลกเนี่ยมันจะต่อไปข้างหน้าจะมีโลกเดียวกฎเดียวกฎหมายเดียวรูเดียวผมฉายมาหลายปีนะ1 โลก 1 มาตรฐาน 1 กฎมันเกิดขึ้นเกิดแล้วด้วยฉะนั้นเวลาเราทำอะไรต่อไปนี้มันต้องไปมองที่โลกมันไม่ใช่มองที่คนนี้แล้วคนนี้ก็มองโลกคนนี้มองโลกทุกคนมองไปที่โลกหมดเลยเราก็จะได้เห็นภาพที่ตรงกันเช่นนะแล้วเกิดอะไรขึ้นนะเรามองเห็นแล้วผมสรุปเลยพ่อพูดกับลูกเรามีแค่2 ทางใช่ไหมสไลด์นี้มันก็บอกมันมีปัญหา2 ทางทางออกอาจจะมีหลาย10 ทางปัญหาที่1ก็คือเวลาเนี้ยเราต้องแข่งด้วยต้นทุนเหมือนเดิมฮะคุณหมอสุเมธเหมือนเดิมเลยเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดต้องดีขึ้นตลอดแล้วหลายวันก่อนที่ผ่านมาเราบอกทำไมเราไม่เอา GM มันพิสูจน์มาแล้วเป็นอย่างนั้นทันใดนั้นเองก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ในประเทศไทยก็อยู่เฉยๆ GM เดี๋ยวมาเองครับไม่ต้องห่วงโอเคผมไม่เดือดร้อนนะไม่ปลูกก็ไม่เป็นไรถอยหลังกลับไปฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ลดต้นทุนแล้ว8.50 บาทอาจจะไม่ต้องถึงแล้วเพราะว่ามันต้นทุนเหลือ5 บาท4 บาท3 บาทมันอยู่ที่ความสามารถคณะที่เราทำตัวนี้เป็นตัวลดต้นทุนนะฮะผมไปบอกกระทรวงเกษตรบอกว่าขอร้องทำ GAP ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้เป็นบังคับได้ไหม
พูดมา3 ปีเฉย ตอนนี้ไม่เฉยละเอาแล้วนะดีละถ้าเป็นบังคับเมื่อไหร่ เราเดินหน้าได้เต็มที่เลย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องขยับหมด เกษตรกรอาจจะตกใจโอ้ยบังคับมีปัญหาซื้อเพิ่มอีกกิโลละกี่ตังค์ว่าจะมาถามผมนะผมบอกไม่มีปัญหาตรงนั้นเลย แต่ถ้าพี่ไม่ทำขายไม่ได้นะจบเหมือนกันครับ คือไม่ได้ทำให้จนลงแน่นอน เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวลดต้นทุนเป็นตัวเรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนระดับหนึ่งด้วยนะฮะเพราะยังไงก็ตามทั้งหมดจะต้องมาช่วยกันทำให้ได้ผมเอาแค่สรุปนะเมล็ดพันธุ์อะไรก็ว่าไปนี่ก็ซ้ายมือลดต้นทุนขวามือเป็นการที่เราต้องเชื่อมโยงกับธรรมชาติสังคมตัวอย่างมีอยู่แล้วเราคงไม่รอเหมือนกับที่ผมท้าทายท่านไงท่านจะรอให้ข้าวโพดมันเป็นอย่างนั้นไหมถ้าไม่งั้นเนี่ยพวกนี้ต้องรีบไปทำตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องลดทั้งสองทางโดยใช้เทคโนโลยีเราต้องไปค้นคว้าเทคโนโลยีอาจจะมี20อย่างแต่แน่นอนไม่ใช่แค่1 กับ 2ไอ้พ่อกับลูกมันคุยกันอยู่แล้วอยากจะเป็นนักร้องหรืออยากไปทำธุรกิจโรงแรมดูป่ะฮะเรื่องนี้ไฟล้างไฟโอเค2 ทางคือปัญหา20 ทางคือทางออกเราต้องมาหาด้วยกันเพราะเราทุกคนอยู่ในห่วงโซ่การผลิตเดียวกันนะครับเอาล่ะผมนำทางไปก่อนนะจะถูกจะผิดไม่รู้20 ปีข้างหน้านี่เป็นยุทธศาสตร์20 ปีรัฐบาลจะเรียนแบบผมก็ไม่ว่าวันนี้มีคำว่า20 ปีลอยอยู่ในทีวีใช่ไหมมี20 ปีถ้าอยากดูเรามาดูกันได้ในนั้นมันเขียนว่าอะไรจำนวนคืออย่างนั้นเรื่องคืออย่างนั้นคอนเฟิร์มเลยว่าอาหารสัตว์ต่อไปนี้ต้องปลอดภัยมั่นคงยั่งยืนมาตรฐานเป็นการคอนเฟิร์มแล้วมันก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆไปแล้วมีให้เห็นนี่อยู่บนนี้นะฮะชัดเจนและเรื่องความยั่งยืนเราทำอะไรไปบ้างเราก็เริ่มวางแผนทำเรื่องความยั่งยืนว่าเรามีแมนนวลที่เราวางไว้แล้วเวลานี้ GAP เราก็เขียนแล้ววันนี้เรายังมีอะไรที่เราทำไว้ว่าต่อไปนี้เนี่ยเราคงจะต้องทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้ยั่งยืนมันเป็นแผนเขียนแล้วเป็นปีได้เงินมาแล้วจากสกว.แต่ยังไม่มีใครลงไปทำจริงถ้าไม่ลงไปทำจริงไม่มีปัญหาแต่พรุ่งนี้เราต้องลงไปด้วยกันทั้งหมดนะฮะถ้าบริษัทไม่ลงสมาคมก็ต้องลงวันภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าสะท้อนกลับไปที่คลิปที่ท่านดูเนี่ยก็คือความยั่งยืนของวัตถุดิบจะต้องเกิดขึ้นด้วย1เข้าใจตลาดเราอย่าไปเบลมนะฮะว่าไอ้คนซื้อมันแกล้งเราหรือไม่แกล้งเราถ้าจะพูดเรื่องนี้ต้องพูดอีก3 ชั่วโมงเอาเป็นว่าเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดตลาดจะเป็นตัวกำหนดนะครับอันที่2ห่วงโซ่การผลิตจะต้องเชื่อมกันให้แน่นกว่านี้อันที่3เล็งไปที่2เทคโนโลยีลดยังไงให้ต้นทุนมันต่ำลงกระทรวงพาณิชย์กรมค้าภายในจะต้องไม่ปวดหัวแล้วต่อไปนี้นะครับเห็นหน้าผมนี่ถูกเลยเห็นหน้าผมแพงทุกทีไม่ได้แล้วนะต้องถูกเลยอันสุดท้ายก็คือเรื่องมาตรฐานสิ่งแวดล้อมและสังคมจะต้องเกิดขึ้นพวกเราจะต้องทำตัวเป็น NGO ไปเลยนะฮะเราไม่ต้องไปโทษใครแล้วเราก็คือ NGO นั่นแหละแต่ NGO ที่เกิดความมั่งคั่งและยั่งยืนครับขอบคุณครับ